สวัสดีครัสวัสดีคบรัสวัสดีคบรับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้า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 มาแล้วกับคลิปรีแคปของ A Dog and a Plane EP 2จ้ะถูกต้อง เมามอยกัน แต่ก่อนจะไปเมามอยเรายังไงมีข่าวดีมาบอกว่าทางนี้จ้ะนี่คือข่าวดีอ๋อค่าอะไรวะที่ตรงนี้คือข่าวค่าอะไรวะดีเหรอตรงเนี้ย ค่าอะไรวะ ข่าวดีของใครของเราหรือของใครไอเราก็นั่งนี่เอาจริงๆทุกคนลุงกับเจกก็รอฟังที่นางบอกว่ามีข่าวดีเออมาบอกเจกก็ไม่เออรู้อะไรวะเออไอเราก็นึกนึกว่าเอ้ว่าแบบว่ายนางมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นึกว่าแบบว่ามีได้รับการติดต่อให้ไปพูดอะไรไปอย่างนี้ คุยใดๆอะไรเอออย่างเงี้ยงงเลยเราก็ไม่มีจ้ะเตรียมตัวมาฟังอย่างดีเลยเว่าอออ๋อมีแต่มีก็จ้ะคือเมื่อกี้วันนี้ช้อปปิ้งไปเยอะก็เลยจะส่ง QR มาแล้วจะส่งไปให้ศิลอ๋อปินนี้จะจ่ายค่าไวน์ให้คณิตเหรอเอ็นดูโตโต้จ่ายค่าวายโตโต้จ่ายค่าสเต็กก็เหรอเอออืจ่ายมค่าลิขสิทธิ์เพลงให้โตโต้ชอบอ่ะชอเพลบงโคตรเข้าเลยอ่ะจริงคือความหมายเพลงมันตรงๆเลยอะเนาะมันเป๊ะแบบเป๊ะเลยอ่ะมันแล้วคือเพลงมันเป็นเพลงดิบๆเหมาะกับเพวกคออณิตแบบโตโต้เลยอ่ะแบบคนดิบๆอ่ะใช่ใช่ดิแล้บๆคนว บ้านๆอะไรอย่างเงี้ยเออไอ้ข้อความที่ปิดท้ายอะที่เขาเขียนน่ะอืมอืมมันพลิกทุกอย่างของโตโต้ภาพลักษณ์ที่เห็นมาทั้งหมดเลยอะยอมรับเลยนะสารภาพเลยนะโตโต้เนี่ยมองและเห็นมาเนี่ยตลอดมาเนี่ยจนถึงEP 2พาร์ท 3อืม พาร์ท 4เกือบดูจบเลยดูเหมือนมา10 EPงั้นแน่นะ ดูแบบเป็นคนลุ่มล่ามซุ่มซ่ามกักขระนั่นตตวดูแบบไงไม่ตตวของฉันจะไม่แบบว่าไม่กักขหรอกเอาจระอย่างนั้ริงๆคือนห้ามเราห้ามรู้อยู่แล้วดีเอ็มเนาะว่า มาด่า เรารู้อยู่แล้วว่าโตโต้มันชอบเนาะตั้งแต่อีซีนเสี่ออรถที่จะเฉี่ยวกันอยู่แล้วใชแล้วเราก็่รู้ว่าอีสิ่งที่นางแสดงออกเนี่ยคือนางพยายามแสดงออกไม่ให้เขารู้ว่าตัวเองชอบถูกแต่นักแสดงออกแบบความไร้ระเบียบเอออ่ะมันแต่ที่ดูแล้วแบบไม่ลุงไม่คิดว่าเพราะตอไม่ได้นนั้นน่ะนางอ่ะคิดว่าเขามีแฟนอยู่แล้วไงเขารักแฟนเขานู่เนนั่นนี่ออแต่ทีเนี้ยพอมาวันนี้ปุ๊บอะอีซีนสุดท้ายที่จูกบอกอะคือนางเห็นแล้วไงว่าคณิตเป็นยังไงแล้วคณิตรู้สึกยังไงเพราะว่าคิดว่าตอนเนี้ยคือ90%แล้วแฟนนอกใจแน่นอนอะไรอย่างนี้เอไงอเออนางก็เลยแบบเนี่ยเราก็เลยมาเห็นในข้อความสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวนางจะพิสูจน์ให้เห็นเอง10%อะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งลุงหล่อว่าเนี่ยเลยอ่ะมันคือเขาเรียกอะไรคือนางชอบอ่ะเรารู้แหละว่านางชอบอยู่แล้วนางชอบอืมชอบคณิตอยู่แล้วโตโต้อ่ะก็สเปคเป็นแต่ที่ไหนเอก็แค่จะแบอบว่านึกออกไหมคือนางชอคือคือบแต่ความหวัอย่างงมันก็นะอย่างที่บอกอ่ะลิบลีนางรู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟนอ่ะคือความหวังไม่มีอ่ะเอออ่าเอออย่างเงี้ยความหวังนางไม่มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แหมมันก็นะอย่างว่าอย่างที่บอกว่าแบบไม่หล่อแล้วฉันอยากเลยอ่ะรู้ว่า10 เซนนั้นคือหล่อเลยอ่ะใจเวหามันหนีกลับบ้านไงวะอีกกบบัตคือฉากไหนซีนที่ออกมันไปอยู่บ้านเดียวกับพี่ไลออนไงที่ออกจากข้างล่างบ้านยังไงก็คณิตยืนรออยู่ข้างล่างแล้วอีก็อาจเลไลจะมีเอ็กซิสอีกทางเลเอ้ยไม่ซึ่งใช่นางไม่ใช่ชื่อเลไลนางนางเวหากูไม่เอาเลไลมาจากไหนวะเวดาฉันว่าเวหารออยู่บนห้องใช่ซีนนั้นน่ะอยู่ข้างบนนั่นแหละลุงเข้าใจเพราะว่านางเหมือนนางแต่ให้กลับไงเหมือนพี่ไลออนพี่ไลออนน่ะวิ่งขึ้นไปแล้วบอกว่ายังไม่ได้เดี๋ยววันนี้ไม่ได้ใช้ก็คืออีที่สั่งมาส่งนั่นคือถุงยางเออืมที่อนางซ่อนในข้างหลังอ่ะคือเถุงยาอ๋อง ออแล้วนางก็ไปบอกให้เวหากลับบ้านลุงก็เลยสงสัยว่าไอ้เวหามันกลับทางไหนวะมันก็อาจจะมีเว o อ t อีกก็ได้หลอกล่อได้หลอกล่อได้ไม่แต่ไอ้ตรงเนี้ยทำให้สมมติฐานที่เราบอกว่าใยเวหารู้เวหาอะก็คือแสดงว่าน่าจะรู้จริงนั่นแหละรู้ว่าแฟนใช่ของเขาคอนพี่ไลเฟิร์มว่ารู้ออนน่ะคือใครคือใครเพราะไม่งั้นไม่กล้าปากแจ๋วช็อตตั้งแต่งาเออนเตคือนี่หรอกตอนแรกอะเราแค่สงสัยว่านางจะรู้หรือไม่รู้บทมันอาจจะทำให้เราเคิดว่านางออรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาซีนนั้นนะเลยทำให้ยิ่งมั่นใจเลยว่านางรู้แน่ถ้างั้นนะชัดเจว่าพี่ไลออนนต้องมาใคร จริงตายแล้วอ่ะสรุปสุดท้ายที่ไลออนจะนกทุกสิ่งอย่างเงี้ยหรอเอองั้นแสดงว่าแสดงว่า
แก๊งสวที่ไปไหว้พระนั่นคือเป็นฝั่งแม่ของเวหาเหรอ หรือยังไง น่าจะ ฝั่งผู้ใหญ่ก็เป็นไปฝั่งเวหา ไม่หรือได้ไม่มีความหรือไม่เป็นไปได้หรือจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เลยไม่ก็รู้จักกันคือแค่เลยแค่รู้จักกัแค่เป็นนตรงนั้นผู้ใหญ่แค่เป็นผู้ใหญ่มาทำบุญพอดีก็เลยแบบแล้วก็อุ๊ยเอ็นดูเด็กอ๋ออะไรอย่างนี้เอ็นดูดูว่าเด็กมาทำบุญเหมือนนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้เฉยๆนึกออกไหมอย่างเงี้ยเหรอแต่จังหวะแบบซิทคอมมากเลยนะที่แบบว่ามาเสร็จแล้วพอค่อยมาแฟลชทีหลังแล้วให้เห็นว่าแบบมาแตะทำบุญด้วยกันน่ะอืเออมแล้วยายเเวหาออชมชื่อนะเวหาล่องลอยมากเลยนะตอนทำบุญเเสร็จแล้วหายไปไหนออเลยก็ไม่รู้ ครับขยับ เออตัวออกไปเลไม่รู้ยแบบเป็นอะไรที่มองไม่เห็นน่ะคืเอออแบบแค่คือเสาบางคืออะเนาะจังหวะที่นี่มามองก็ดันมองไม่เห็นแล้วนางก็ลุกออกหายไปไหนเลยก็ไม่รู้เจนออไลออนเดินกลับมาทางนี้แล้วนางยังไม่กลับโผล่เข้ามาเลยอ่ะไม่รู้นางไปไหนเลยอ่ะอืมแต่เรามาพูก็ตอนแรกดถึงฉากนี้กันบ้างดีกว่านะ ฉากไหนอะไรไม่คะไม่ไม่นั่นกำลังบอกไล่มาต่อก็คือตอนที่ซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละอืมเพราะตอนแรกไม่ได้คิดว่าคิดถึง4 คู่2 คู่ด้วยซ้ำไปนะไอ้อื4 ใบสอมงคู่ด้วยซ้ำไปนะก็แค่แบบว่าไม่ได้สนใจก็แค่รู้ว่าซื้อลอตเตอรี่ไปก็จบแต่ผมปรากฏว่ามาเก็บดีเทลด้วยนะว่าลอตเตอรี่ซื้อไป2 คู่แล้วให้มาแค่คู่เดียวไม่แล้วอีพีไลศูนย์แปดออนแสดงหนึ่งแปดว่านางร้ายนะคือแสดงว่านางทำอะไรทำสองตลอดนะเนี่ยถูกเพื่อที่ไม่โดนจับได้ไงซื้อลใช่อตเตอรี่ก็ต้องซื้อ2 ใบเพื่อไปให้ทั้ง2 คนอะไรสองคู่อย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่2 ใบ2 เลขเพื่อที่จะไปเอให้ทั้งสองอคนอืเลมขห้องแฟแสดงว่าเวลานางนซื้อของขวัญมาให้แฟนน่ะนางอ่ะสมมุติว่านางบอกจะซื้ออะไรมาให้สมมุติว่าจะซื้ออะไรมาให้ใครสักคนนางต้องซื้อมา2 เซตแล้วให้คณิตอันหนึ่งให้เวหาอันหนึ่งแต่ถ้าก็ต้องกู้จากการดูนะเวหาน่าจะเพิ่งจะใหม่ๆก็อาจจะยังไม่ได้เท่าไหร่ไงเพิ่งจะเริ่มแค่รับข้อมูลแล้วก็บอกว่าเอาอย่างนี้เราก็ต้องบอกว่าเอ่อพร้อมตัวเป็นน้อยเอออ่ยอพร้อมตัวมเป็นชู้ยอมเป็นน้อยแล้วเข้าใจถูกป่ะด้วยว่าทำแล้วเนี่ยคือเข้าใจด้วยว่าทำไมพี่ไลออนถึงเทไปทางนู้นมากกว่าด้วยความใหม่ ใช่ความเด็กของของใหม่แล้วก็ของเด็กกว่าด้วยใหม่ถูกว่ากด้วยมันจะมีเขาเรียกอะไรมันจะดูน่าเล่นมากกว่าถ้าเปรียบเทียบของเล่นอ่ะถูกของง่ายๆเลยเคยกับของใหม่ๆจบมันเป็นแฟกต์เลยอ่ะของการอืมของคนที่นอกใจเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแหละเพราะของเก่าแฟนไม่ใช่ของเก่าดิแฟนปัจจุบันมันเห็นมันจะมันมีความเห็นมานานอชินยู่กันมาชานานมันเคยชินน่ะเอแต่พอไปเจออของใหม่เข้ามาปุ๊บโอ้โหมันแบบตื่นเต้น ขอเต้นงเก่าเอนั่งหายอใจก็ผิดเออมันประมาณนั้นคือเราเลยเข้าใจซีนนั้นว่านัดกับคณิตแต่ดันเลือกที่จะไปทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอถูกกทางนู้นด้วยนะว่าวันนี้มีนัดกับคณิตอ่ะอืมโอ้โหเป็นชนิดเศร้านะเอเตรียมอแบบโอ้โหตั้งใจตั้งแต่เช้าทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยแล้วคือมาบอกตอนที่ใกล้ถึงเวลานัดเนาะเจ็บนะเอาจริงคือเห็นปะล่ะว่าประโยคสุดท้ายตอนที่ซีรีส์จบแล้วอะๆเออแล้วที่มันขึ้นมาประโยคนั้นชัดเป็นที่สุดเลยข้อความเนาะขึ้นเป็นข้อความอะเอความอหวาดระแวงอะเนาะเออตอนตอนแรกอ่ะจะไม่เสียใจมากเลยนะถ้าไม่คิดอยู่ในใจไม่ระแวงในใจว่าเขาอ่ะมีใหม่นอกใจจริงๆใช่ป่ะอะไรเงี้ยคือแบบสมมติว่าเฮ้ยสบายใจละไม่มีใหม่ละเหลือ40%ละอะไรอย่างเงี้ยนะยังแบบไม่นี่ไงอืมอืมยังไม่เสียใจเมื่อเท่านี้อะไรไงไม่ใช่เมื่อไหร่ก็ตามมีเรื่องมันสะดุดในหัวแล้วมันไม่มีทางออกจากหัวเอาออกยากจริง การันตี1,000,000%จริงมันเอาออกยากจริงๆจุกต่อให้แบบว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีอะไรจริงเอๆนะแต่แต่กูก็ยังแอบคิดอีกแต่ใน10%หัวกูก็ยังแอบคิดอยู่ดีถ้ามันมีอะไรสักเล็กน้อยหนึ่งขึ้นมาสะกิดอีกนิดอีกกูว่าเรื่อยๆอย่างแล้วเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมต่อให้จริงๆเขาไม่มีเลยแต่มันฝังอยู่ในหัวเราไปแล้วอะนึกออกว่าคือความระแวคนงเราไม่นะคนเราไม่หรอกไม่น่าหรอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันไม่ใช่จะเป็นอยู่อย่างนี้ คนเราชอบอยากจำแต่สิ่งดีๆถูกไหมแต่สุดท้ายแล้วจำแต่เรื่องเยี่ย ไม่งั้นมันจะมีไอ้นี่แหละจุกขุดมาด่าเห็นไหมล่ะเวลาโกรธกันๆเอปุ๊บอะอขุดจิบหายเลยนะ เอถือว่าเป็นบุญอของฉันที่ฉันไม่มีความรักขุดมาแม้กระทั่งความผิดครั้งแรกอ่ะขุดบางทีจำได้ก็แบบมึงหมดน่ะ คือเป็นเลี่ยอะไรอ่ะเข้าใจปะ จริงคืออันนี้เมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วเนาะเปรียบเทียบพี่ไลออนคือเราไม่ได้บอกว่าพี่ไลออนเขาถูกนะที่เขาไปเลือกทางนู้นเพราะเป็นของใหม่กว่าแต่เราหมายถึงว่ามันคือมันเป็น มันคือแบ็คของคน Animal ที่ Will Do สัจเออธรรมเออจริง
แล้วก็มัน Animal will do เพิ่งนึกออกเพิ่งนึกออกเพิ่งนึกออกว่าแปลว่าสัตว์จะทำโอเค ทำคือมันจริงจริงจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ คือถ้าอีผู้ชายที่มันมีแฟนมากกว่า1 คนอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นแหละอีกคนที่มาทีหลังอ่ะคืจะให้ความอสำคัญมากกว่า มันจะเป็นปลาไหลอืมอ่นึกออกาไหมแล้วถามว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องคือเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคนในจการริงเอาตัวรอดจริงแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะไหลไปเรื่อยคนประเภทเวหานะสมมุติว่าเป็นวันไหนที่คณิตมาจับได้อีเวหาไม่มีทางถอยค่ะๆไม่คนอย่างแต่ว่าอีเวหาพร้อมที่จะสู้นะอีกคนประเภทถอยเนี้ยไม่ถอยเนี่ยโจทย์หลักอ่ะคนชนะเวหานะใช่เขามาเองฉันไม่ได้เป็นคนดิ้นรนถูกจริงแต่ลุงหจมายริงถึงว่าคนที่มันรับรู้ทุกอย่างว่าเขามีใช่แฟนใช่ใช่แล้วยอเพราะฉะมคบอ่ะนั้นเนี่ยมันคือถือไม่มีไพ่เหนือกว่าทางที่มันจะเสมอยอมถอยถ้าต่ถูอให้กวางแตกก็ตามมันไม่มีทางที่ถูจะยอมถกอยยกเว้นว่าสุดท้ายมานั่นมาคือกูไม่เอา เออเออซึ่งเดี๋ยวเราเดาว่าเราน่าจะเห็นภาพนั้นหลังจากตรงนี้ไปพี่ไลออนจะเหลือแค่หมาพี่ไลออนจะไม่เหลือใครอะไรออืมย่างเงี้ยคือจะหมาคือตอนแรกอะถ้าเกิดว่าตัวเวหานางไม่รู้อะมันน่าจะแบบทางลงมันจะง่ายเนาะสำหรับหัวสมองเราที่เราคิดอะทางลงมันจะง่ายเพราะว่าถ้ามันรู้ขึ้นมาคนปกติพอมันรู้ขึ้นมาว่าเขาไปแย่งเหมือนไปแย่งผัวเขามาอืเพราะฉะนั้นมันมก็ต้องถูกหลอกมาตลอหยุดดว่ามันจะหยุดเองไอ้คนที่มันรับรู้คนที่มันไม่รับรู้มาก่อนว่าเขามีแฟนน่ะมันจะหยุดใดๆก็เหมือนเรยากระเด่นจันทร์ไงจ๊ะหรือว่านางถ้านางถ้านางอะไรนะถ้านางจะเสียตัวนางก็ไม่เป็นแอร์ ว้ายแต่ฟ้าจะนางได้เป็นแอเสียตัวอยู่แล้ร์ก็ไม่เป็นแอร์วไม่หมายถึงว่านะที่นางได้มาเป็นเพราะวิอ๋อธีนี้หรือเปล่าไง หยุดค่ะใจเย็นค่ะเขาอาจจะมาทีหลังค่ะลุงเขาอาจจะเป็นก่อนค่ะใจเย็นค่ะ เออแล้วแต่ไอ้2 คนนั้นมันดูอยู่สายการบินเดียวกันใช่ปะพี่ไลใช่ออนกับใครเวหาเขาอยู่สายการจริงเหรบินเดียวกันอพี่ร้อนอยู่เป็นสายการบินนู้นเหรอใช่ใช่ใช่เออถ้าจำไม่ผิดนางอยู่สายการบินเดียวกันแล้วชีปุกอยู่กับที่ปุกอยู่คณินไงกับคณิตเอออ่ะพูดถึงแล้วก็ต้องฉากนี้เลยปาร์ตี้อะไรจ๊ะสละโสดปวดหัวมาก ฉันบอกเลยนะชีปุกทำถึง ชิปุก MVP นะทำถึงมาก ชอบมากอ่ะคือรีแอคชั่นเลิศสุดคือกับเอาจริงๆนะกระปุกนางมาเวนี้นางมาเหมือนนางมาถูกทางนะๆเอเอออจริงๆนางเล่นไลน์เล่นอะไรมานางยังไม่แบบว่าโดดเด่นเท่าบทคอมเมดี้นะนี่ก็คอมเมดี้แล้วโดดเด่นมากนางจังหวะนางเลิศนะจังหวะนางได้อ่ะเราดูมาแทบจะครบเวอร์ชันแล้วนะ ร้ายก็มีเอแสอนดีก็มีจเริงเนาะออและอันนี้คอมเมดี้เนาะจริงคอมเมดี้แล้วเด็ดทีเนี้ยพอหมดทุกวันเลยนะ ตั้งแต่ที่เราเห็นมาหลายๆเรื่องเนาะที่นางมารับบทคอมเมดี้คือนางโดดเด่นมากนะโดดคเด่นม มากจังหวะเป็นตผู้เป็นบพัวเป็นนักแสดงหญิงอีกคนนึงอ่ะที่เล่นคอมเมดี้แล้วได้อ่ะแล้วจังหใช่วะได้แล้วก็แบบอ่ะจริตแบบเอนี้หน่อยอ นะแล้วนางจะเลิศคือนางเธอไม่คือนางจริตผู้หญิงได้ใจเลยอ่ะเลยอะนางจริตใช่ผู้หญิงบางคนที่ผู้หญิงที่มาเล่นแนวคอมเมดี้คอมเมดี้มันจะเล่นแบบกระเทยเนาะแบบเอสเตเลดโชว์เขาเรียกอะไรโชว์ความใหญ่แบบกระเทยอ่ะแบบพี่กระเทยเออะไรอย่างเงี้ยอมันหายากนะคนที่เป็นจริตผู้หญิงแล้วมันมาเล่นคอมเมดี้แล้วมันถึงอ่ะเออฝากดูเอ็นเพื่อนพี่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเอว่าเอ็นอดูอะเนี่ยมันเลิศนะมันชอบคือชอบแล้วดูว่าเข้าปากดูไม่ได้ท่องบทอ่ะถูกเถูเออกออดูถูกดูแล้วมันเหมือนไหลออกมาเฉยๆอ่ะ ถูสกลิดคือแบบว่าคือบทคิดดูชอบที่ขนาดมาเรากยังเนาะ เรายังเฮ้ยเลยคือบทอ่ะเรื่องนี้มันก็เลียวนะมันแต่คือเออคนในวงเพื่อนน่ะมันจะพูดถึงกันอย่างนี้แหละเอาจถูริงกๆมันไม่ต้องใส่มานั่งความเป็นเพื่อนแบบเข้าไปคูณล้านภาษาศัพท์แสงแบบคำสุไม่มีภาพมาปะอะไรอย่างเงี้ยมาพูดมันไม่ใช่อ่ะอีกอันหนึ่งที่ชอบที่ซีนที่โฮมโปรตกใจมากอันนั้นไม่เกี่ยวคือมันอยู่ๆมันโพ่งมาเลยอ่ะโดยที่เราไม่ตั้งตัวนึกออกปะ เออ ถึงจะไม่คือเซ็นเซอร์เอาเสียงออกอ๋อแต่ฉันแต่อ่านปาคือกออกแล้วชัแต่ดมากคือแบบไม่คือตะวันเป็นคนที่รูปปากชัดมาก
และฉันก็มั่นใจว่าทุกคนที่ดูรวมถึงแฟนช่องก็อ่านออกว่า คือเอาจริงๆนะถ้าเรากินน้ำเหมือนคณิตซีนนั้นที่ถามว่าเออเอากันฉันเอากันล่าก็พ่นสุดเมื่อไหร่อะน้ำก็จะพุ่งเหมือนกันนะวันนั้นน้ำพุ่งเหมือนกันนะคือชอมันมาบอ่ะแบบไม่ได้เตรียมเราไม่ได้เตรียมตัวเอาจเอริงอๆเเพราะมันมาดูออเหมือนว่าเขาจะใส่ความโรแมนติกไปให้สองตัวละครนี้นึกออกปะเอที่แบบอจะแกล้งแซงทำก็เถอะแต่คือมันเป็นเหมือนมันจะเติมความโรแมนติกแต่อยู่ๆดันโพ่งอีกคำนี้ขึ้นมาชอบชอบแล้วแล้วบทแล้วมันเลิศอ่ะมันเรียวจริงๆอ่ะถูก เออแล้วเสร็จแล้วมันเป็นคาแรคเตอร์อย่างให้โตโต้พูดได้ด้วยความแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ขวยมันไม่เขิมีความนนะต้องไม่ต้องเขินอ่ะเออเออ จะยอยักษ์ก็แบบอ่ะจบ แล้วคือเนี่ยตัวละครโตโต้อ่ะจะกลับแล้วนะจะไปแล้วนะแต่พอเขาหลังอ่ะเอาจริงๆดีใจมากนะถูกอีคนนี้มันดีใจมากนะเวลาเขาบอกว่ายังไม่จบยังไม่เสร็จต้องไปต่อเออดีใจชิบหายแล้วนะคือถ้าตรงนั้นไม่มีคณิตอยู่นี่คือกระโดดตบแล้วนะกระโดดหมายถึงกระโดดตบดีใจกระโดดแบบเป็นลิงโลดแล้วว่าเพราะคนที่มันแอบชอบคนที่เราชอบอ่ะเราก็อยากอยู่เดี๋ยวมันต้องกับเขาให้นานที่สุดอ่ะ เดี๋ยวมันจะต้องไม่มีงั้นน่าจะเนี่ยอีทิกเก็ตอ่ะเดี๋ยวดูนะช่วงเดี๋ยวมันจะทิกเก็ตไปถึงใกปลาล้ๆจบยๆอ่ะเนาะแล้วมันจะที่จะแบบว่ามีความแบบเอ้ยเนี่ยใใช่ดๆสุดท้ายเหลืออีกแล้วนะ2 ชิ้นแล้วอะไรอย่างอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเราจะบอกว่าไม่งั้นนางไม่ให้อีตั๋วนั่นมาหรอกแล้วลุงว่าตั๋วใบให้มันเป็นสุดท้าเล่มอ่ะยตั๋วใบสุดท้ายลุงว่าคณิตขอครบเพราะว่าถ้าตั๋วสุดท้ายนี่นางให้ไปแต่งแหละงานกับฉันกว่านางจะไปทำอะไรปุ๊บนางต้องแยกกันแล้วใช่เอออันนี้ขอเดาตอนจบเลยไม่เพราะว่าตอนแรกอ่ะนางอ่ะเหมือนจะไม่ต้องทำภารกิจแล้วไงเพราะว่าทางคณิตอ่ะปักใจแล้วว่าเอ้ยไม่ได้ว่ามีแฟนน้อไม่ได้มียกิ๊กไม่มีไม่ได้มีกิ๊กหรอกก็อ่ะนางก็เลยเตรียมนี่มาว่าเอ้ยใช้หมดเมื่อไหร่แล้วค่อยเลิกกันไม่งั้นนางเลิกเราไงไม่เพราะว่านี่ยังไม่หมดด้วยประเด็นเคือถ้าพอออจับชู้ไม่ได้เดี๋ยวแบบก็คือสองสามนี่ก็จะครั้งนี่ก็ไม่ได้โดนจยกเลิบกเอออันนี้มาเป็นเล่มได้เป็นร้อยก็จริง101นั่นแหละ100 อันนะใช่ไหมอันนั้นเอใช่ร้อยอร้อยอันร้อยเบอร์100 เบอร์ไอ้ไม่ที่ห้าสิบก็ถุงสีฟ้าร้อยแถวๆเนี้ยเออร้อยเออร้อยไม่50ก็100เยอะเนี่ยคือถ้าคืออยู่ใช้วันละตลอดถ้าใช้วันละอันก็คือ100 วันเอ3-4อเเดือนออก็จริง3 เดือนอ่ะ3-4 เดือนเนี่ยแล้วทีเนี่ยเนี้ยพอยิ่งมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยต่อแล้วยิ่งเราพูดถึงสภาวะอารมณ์ด้วยเนาะพอคณิตมันอยู่ในอารมณ์เคว้งแล้วมีอันนี่มาช้อนเหมือนตัวโต้มาช้อนมันก็ยิ่งเนี่ยทำให้แบบว่าเนี่ยแหละความยิ่งใกล้กันสัมพันธ์ ยิ่งหวั่นไหวเออความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆความรู้สึกไม่ใช่ความสัมพันธ์ความรู้สึกมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเองดูคอยต่อให้นี่ปากเสียขนาดไหนแต่มันดูแลอ่ะมันมาดูแลตอนที่เราแบบว่าโอ้กำลังเหถูนื่อยกอบยาวถูกอุ่นน่ะอะไรเงี้ยกูแต่ฉันอบอุ่นกำลังสิบเปอร์พยายามเซ็นต์นั่นน่ะนึกอยู่ว่าพอเห็นคู่นี้ใช่ไหมฉันก็ไปนึกถึงอีกคู่หนึ่งอยู่ดีฉันนึกถึงเลยาอยู่ดีว่าพี่ม่อนฉันจะมาช้อนตอนไหนไงเออนั่นดีเอโอ้ยอแต่วันนี้เขาก็รูป2,000ไม่ไปแล้วนะจูกเอาจริงๆถ้าชีวิตคนปกติมันเรื่องธรรมดาเลยอันนั้นเด็กเอ็นหมายอืมถึงว่าจ้างเด็กเอ็นมาธรรมดาเลยจูก การการรูปนั้นรูดนั้นธรรมธรรมดาดามเลยากสำหรับเด็กที่เราจริงเหรอจ้างมาอะไรอย่างเงี้ยอืมน่ากลัวมากน่ากลัวคือว่ะมันเหมือนจ้างมาแล้วก็จบไปไงมันไม่ได้เอมีอะไรต่ออนึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างแต่ที่จิก็คือกบอกเราไม่รู้ว่าเขาจะไปสานสัมพันธ์ต่อกันยังไงเดาไหมว่าเดาไหมว่าจำได้หรือจำไม่ได้จับไดลุงว่า้ลุงว่าม่อนจำได้แน่จำได้เพราะว่าอีกคนก็จำได้ๆลุงก็คิดว่าแหมจำได้แต่ลุง มาเกาะประตูดูขนาดนี้ ไม่แล้วจำไม่ได้ได้ไงลุงว่าไอ้2 คนเนี้ยเจกจะได้เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ลุงว่าเดี๋ยวมันจะต้องจับได้แล้วอีเนี่ยจะต้องอาจจะต้องไปตามลาวีอีพวกแก๊งมันไม่ใช่พวกเนี้ยเจ๋งว่าไม่ได้ตามจับได้หรอกแต่ถึงเวลาคือสุดท้ายมาแล้วมันจะเป็นเวที่แบบว่าจะต้องมันต้องเป็นม่าให้เลือกอ่ะหมายถึงเลือกอว่าอกมาคือให้พี่ไลออนต้องเป็นคนเลือกจะเอายังไงพี่เลออนอ๋อน่ะโดนเทหมายถึงอยู่แล้วหมายถึงว่าหลวงกับน้อยต้องมาให้พี่ไลออนเป็นคนเลือกว่าจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยเออเหรอจะอะไรยังไงพอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายมาก็คือม่อนก็จะโผล่เข้ามาในการลักษณะของการช้อนเข้าไปเลยคือไม่ต้องเลือกแล้วไปเองแต่
เรายังไม่รู้นะว่าเขาทำตามโฟลว์เดิมเขาทำตามเวย์เดิมของไพลอตไหมที่แบบว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยตัวม่อนน่ะจะตามไปด่าตามล้างตามเช็ดที่ตัวละครอ่นี้เนาะที่บอกาว่าเอ้ยหน้าตาก็ดีแต่ยอมไปเป็นชู้กับชาวบ้านเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันไม่รู้เนาะอีตัวใหม่เออเนี่ย ก็ไม่แน่นะก็เดี๋ยวมันเป็นไปได้อาจจะ accelerate เพราะเสร็จแล้วก็คือไม่เคยมีใครด่าได้ขนาดนี้ถูกใจ อะไรอย่างเงี้ยคือดันเขาเรียกอะไรดันชอบคนเลวอ่ะนึกออกปะเออที่เขาบอกว่าเราชอบคนเลวอะยิ่งมันด่าแบบมันสะใจอ่ะอะไรอย่างเออเงี้ย อะไรเงี้ยโดยปกติไม่มีใครกล้าแตะต้องอะไรเงี้ยเอออะไรอย่างนี้เราก็เไม่รู้เนาะว่าออสองตัวเนี้ยมันจะไปที่เวไหนเออใช่เพราะว่าตอนเนี้ยความสัมพันธ์สองตัวนี้สองอีพีเรายังเห็นแค่เขามาเจอกันแวบวับแวมแวมไปไปแวบมาๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าไม่ได้เหมือนคู่หลักที่แบบว่ามาถึงก็ด่ากันฉ่ำเลยอะไรอย่างงี้เอออันนี้ล่ะซูชิบอยโอ้ยซีนนั้นต้องบอกก่อนเลยนะทุกคนครับซีนนี้อาจจะต้องเซ็นเซอร์ ไม่ เพราะก็ว่าจะติดเหลืเอางี้องอีกเจ๊ก็เบอร์แล้วให้เหลือแต่ซูชิแล้วกันว้าย ไม่เบอร์แค่นมก็พอ เออไม่แต่ฉันว่าจว่าเบอร์ซูริงๆคือชิง่ายกว่าเบอร์ไปเลยอะติดเบอร์ไปเลยเออทั้งซีนเลยต้องเอาทุกคนกันนะจบจบทุกคนคะซีนน่าจะต้องเบอร์นิดนึงนะคะเผื่อกลัวติดเหลืองตอนที่ดูเรีแอคชั่นนะคะเพราะว่า EP 1ติดเหลืองไปแล้ว ถูใช่ค่ะ กติดเหลืองไป a แล้วเราติดเหลื body องไป to แล้ว body แล้วเราก็ไปดูแล้วว่าติดเหลืองเพราะอะไรก็คือติดเหลืองเพราะซีน body to body นะแต่ว่า EP นี้เราไม่รู้ว่าซีนนั้นมันจะติดเหลืองไหมก็คือต้องถ้าไม่งั้นเดี๋ยวกักไว้ก่อนเราจะเปลี่ยนไปว่าเราจะเปลี่ยนเรตติ้งเรื่องนี้เป็นฉอ18เลยเพราะว่า YouTube บังคับให้เป็น18+เออ เพราะมัน too dangerous ค่ะ too dangerous ขนาดเจ้าสาวยังปากเบิ่นไปเลยอ่ะ โดนงู เจ้าตรงสาวไอ้นี่ไงโดนงูตรงไอ้ที่สะดือโตโต้กุ้งฉกจริงๆไม่ใช่กุ้งค่ะตอนก้มลงไปกินแล้วงูตรงนั้ว้านมันฉกพอดียเห็นไหมว้าเขาปากบวมเลยมีรอยสักเงูอยู่ที่เอวออโดนพิษงูค่ะปากเบิร์นเพราะพิษงูเออปากเบิร์นมากเบิร์นจนแบบว่าต้องให้คณิตขึ้นมาสยบแทนเลยนี่แล้วถ้าแม่เหลืเลิอสาวศตรงนี้มากเห็นปะเออันนี้อแต่ฉันเกลียดตรงการแลบลิ้นออกมาตวัดน่ะอย่ามันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะลิ้นแลบอมันอกมาแบบแทถึงจะได้อาบจะพันรมณ์ไงซูชิแล้วอะ เออแรงเอาไปมาแต่ว่ากอ่ะถามว่ามันอิมแพกนะเพราะว่านึกออกไหมคือถ้าเล่นแค่มาแล้วง่ำอ่ะเออเออมันก็จะแค่มันไม่อารมณ์โทใช่คอมเมดี้นเนี้ยไงมันไม่ใช่คอมเมดี้แต่ผมแลบขึ้นมาคือปุ๊บนะฉันอยากรู้มันจะบอกวูมากเลยว่าคนอื่นๆที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะขำหลุดขำกันบ้างไหมตอบแทนเลยนะฉันว่าไอ้ชีกูกระปุกอ่ะขำค่ะ หลุดแน่อยากรู้ว่ากี่เทคอะไรอย่างเงี้ยที่นางเล่นกันอ่ะ ใครรู้ใครเห็นแล้วมาบอกด้วยก็ได้นะอยากรู้เหมือนกัน สหรือเรานุกแท็กสนุก ถามศิลปินเลยดีไหม ก็เดี๋ยวชอเรานางจะแท็กถามมาตอบบอ่ะชอบ ศิลปินไหมเอนางอจะมาตอบไหมก่อน ไม่เป็นไรแท็กไปครับ เออแต่ซีนนี้นะส่วนตัวนะอยากให้เพิ่มอันนี้อย่างหนึ่งตอนที่นางปฐมพยาบาลนะอืมอืมส่วนตัวอยากเห็นว่าเขาทำยังไงจริงๆอะไรเงี้ยอ๋อเข้าใจได้ถ้ามันมีอีกนะมันจะแบบโอ้โหหมายถึงไม่ซีนแต่ปฐมอิมแพคกับพยาบาลตัวฉันซีนปฐมพยาบาลน่ะเหรอโดยใช่ใช่ปกติถ้า allergy จริงๆแล้วอ่ะมันก็คือมันก็มีแค่ปักยาปักเข็มอย่างเดียวเลยอ่ะแต่ซึ่งโดไม่รู้ยปกติไงกู้ภัยเขาไม่มีปักเข็มอยู่แล้วไงเออไม่รู้แล้วไงอยากถูกไหมล่ะเห็นนะมันก็คือรีบนำส่งโรงพยาบาลได้เร็วที่สุดนั่นแหละแล้วถึงอ๋อเหรอให้เป็นหมอเป็นคนฉีดยาใช่เอคืออยากถ้าอ เห็นคือเจ้าตัวไม่พกมามันไม่ถ้ามีใครพกเจ้ามาอยู่แล้วตัวไม่มีไงยาเม็ดกินเนี่ยเอก็อก็ก็ยากขึ้นถ้าตามปกติคนที่แพ้หนักมันจะต้องมียาแพ้พิษหนักๆแบบใช่นี้เนาะปะแต่เอเนี้ยต้องมีออีพิเพคิดว่านเนาะอาจจะคิดว่นางคิดว่าคงไม่มีไงเพราะว่าอืมเพื่อนเป็นคนจัดกันเองเพื่อนต้องรู้อยู่แล้วว่าอ่านางอ่าแพ้นี่อย่างเงี้ยแต่ในเนี้ยอาจจะมีส่วนผสมที่แบบว่าหลุดมาในซูชิเพราะเมื่กำลังอกี้ที่กำลังนางกินมันเป็นกุ้งเลยป่ะนะมันเป็นตัวกุ้งเลยป่ะ ฉันไม่ใช่เห็นไข่กุ้งแล้วก็มีไข่เจียวไอ้ไข่ที่ไม่ไข่หวานนะตอนที่เจ้าสาวกินมันนางกินไปชิ้นหนึ่งมันมีชิ้นหนึ่งแล้วก็ทีเนี้ยก็คณิตก็มากินคือถ้าไม่งั้นมันก็น่าจะไข่เป็นไอ้นี่แหละหวานแล้วก็เมนไตโกะไข่กุ้งป่ะอาจจะแบบว่าโดยที่ไม่หรอรู้เอบิโกะป่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งถึงจะเเป็นไอเนี้ยเป็นออเป็นไอเป็นไข่หวานกับไข่กุ้งใช่ไหมที่เหลืออยู่ใช่ป่ะเจ๊เป็นไข่ปลาอีคุระเออเอออันแรกอันเลยจากไข่มาเป็นอีคุระ
แต่ว่าอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นไข่กุ้งเล็กมั้งอ๋อหรือเปล่าที่หมายถึงที่เจ้าสาวกินไปอะเหรอใช่ไข่ใช่ใช่กุ้งอ๋อเออมันอาจจะเป็น3 ไข่อะเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออือมเออนั้นน่ะแล้วมันไม่คือนางก็ไม่คิดว่านางอาจจะแพ้ไข่กุ้ฉันงไงบอกเลยนะเนี่ยซิมโบลิกเนี่ยแสดงว่ามี4 ไข่หรอ ไข่นางด้วยฮะไข่งูด้วยค่ะ อ๋อค่ะเจตนาฉันไข่อื่นค่ะ เออมันออกอากาศนั่นแหละไม่ได้ไงคะเจก นั่นแหละมันก็เลยแบบ ไม่เคเข้าใจเข้าใจยเห็นอารมณ์ว่าปฐมพยาบาลนี่ยังไงแต่แล้วเออแล้วถ้ามันมีซีนที่ให้เห็นแบบโหฟุบฟับฟุบฟับแล้วให้โชว์ความเชี่ยวความเป็นกู้ชาญความชำนาภัยหน่อยญของความเป็นกู้ภัยอย่างเงี้ยมันจะแบบว้าวอย่างนี้เลยเออเราไม่รู้เสียเนาะว่าดายหน่อยนึงกู้ภัยอะสามารถทำอะไรพวกนั้นได้ไหมเออไงไม่รู้หมายถึไม่รู้งว่าที่ให้ยาให้เยอะไม่น่าได้มันต้องมีอาจจะต้องเป็นรถที่เป็นรถพยาบาลที่มีพยาบาลทีมพใช่ยาบาลใช่ใช่ด้วยลุงคือว่าถึงคือถ้าจะทำได้ไม่ได้เป็นพยาบาลหรืออะไรก็อาแล้วแต่ชีพอะเนาะกู้ภัยเฉเออยๆมันกู้ภัยก็ไม่น่าจะน่าจะแค่เบื้องต้นแบบนี้แหละลุเอองก็ว่าที่แบบแล้วก็รีดูอาการบนำส่งเฉยๆเบื้องต้นน่ะจะได้แบบว่าพอไปถึงปุ๊บก็จะได้แจ้งหน้างานเลยว่าอ๋อคนไข้ความดันต่ำนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องอืให้ยามลุงว่าเขาก็น่าจะแบบไม่น่าจะให้ได้ไม่ได้ให้ยาได้ ต้องรีบนำส่งอย่างเดียวเพหรือราะเขาเป็นแค่ไม่ก็มีปกู้ภัยไงฐมพยาบาลเบื้องต้นไงได้แค่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเหมือนสมมุติว่ามีแผลก็แค่ห้ามเลือดห้ามอะไรพวกเออเนี้ยไม่สามารถเบื้องต้นสติปได้อะไรได้อืมอืนะในมความคิดลุงเนาะเพราะว่าจะให้ยาแล้วเกิดคนไข้เป็นอะไรขึ้นมาคือตายเลสิ่งยอ่ะที่เราไม่รู้กู้ไม่ได้เอก่อนคือหนึ่งอคือแพ้ยาอะไรหรือเปล่านึกออกไหมถูแต่โอกเคอย่างเก่งเขาอาจจะสอบถามได้แต่ถ้าเกิดไม่รู้ไม่มีสติแล้วมันยากมากกับการให้ยาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช่อยู่ในใช่การดูแลลุงของแพทย์ลุงเลยคิดว่าถ้าไม่ใช่แบบว่าเป็นพยาบาลวิชาชีพเลยอ่ะไม่น่าจะได้ให้เรื่องพวกเนี้ยอืมแต่พูดถึงอีกหนึ่งคได้แค่นปฐมพยาบาลเบื้องต้นแหละ พูดถึงอือีกหนึ่งคมนคือใครคะยายยายอ๋อกำลังนึกถึงผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งในเรื่องว่าเออมีซีนไหนที่ยาย ยายป๋อมแปมค่ะ อ๋อยายคือยายอ่ะก็คือยายเลยชอบก็คือรัชอบตีกนิววี่หมีขั้วโลกในชีวิตจริงก็คือรักนิววี่มาก เออก็คืเออเล่นออกมาอก็คือเล่นเป็นตัวเองไม่ต้องคิดเล่นอะไรเยอะเป็นตัวเองแค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆแค่นั้นเห็นไหมล่ะพอหันหน้าเตะปุ๊บด่าได้ทันทีพเอออหันหน้านิวจวี่แล้วคริงนละหน้าเลยเห็นปะล่ะๆแต่ฉันชอบตรงที่เป็นสัตว์สงวนแต่เอจะสงวนอไว้เอง เออ เเดาได้ออว่าไดอะล็อกมีนิดเดียวที่เหลือให้ยายใส่ให้หมด แต่คือซีนฉันว่าเนี้ยคือเหมือนซีนชีวิตปกติของ3 คนนี้อะ เออ แสดงว่าปกตินะก็ฮากันแบบนี้อยู่แล้วก็ที่เวลาเราเห็นน่ะแต่แค่ถ้าชีวิตจริงอ่ะเตอาจจะสู้ไม่ได้เอเอออจริงเตสู้ยายไม่ได้แต่ในอันเนี้ยคือนั้นน่าจะเป็นไดอะล็อกช่วยไงให้เตัวละครโตออโต้มันแบบว่าให้ดูแล้วมีพลังหน่อยเออไม่มีพลังสู้ได้คือไม่เขาเรียกอะไรไม่ตายอ่ะไม่ว่าเอจะโดนประโยอคอะไรมานางไม่ตายเลยเห็นปะล่ะใช่สู้ได้สู้กลับนี่ถึงบอกว่านางอ่ะเป็นจริตพี่กระเทยจริงๆนะคือสวนได้ทุกประโยคทุกคำอ่ะสวนไปหมดปาปากแซบเนาะเป็นคอีกนปากแซบเอออ่ะ เรื่องเนี้ยชอบปาปากแซบมากคนเขียนบทถึงบอกว่าคนต้องยกให้คนเขียนบทด้วยคนเขียนบทเลิศคนเขียนบทเเก่งออบชอบทดีอะชอบคนดีลิบทเวอร์เลิศถูกบทเรียวด้วยบทอ่ะมันมีคเอวามเรียวออ่ะเออดีจริงเนี่ยอะไรอีกมันก็สนุกมากสำหรับเนี่ยพี่เนี่ยสองเองเนาะแต่คืออย่างที่เราบอกเลยเนาะคือตัวตะวันน่ะตัวตะวันนางเล่นนางเล่นเป็นตัวเองอยู่แล้วอย่างที่เราบอกกันเนาะนางเล่นเป็นตัวเองอยู่แล้วแค่นางใส่ความแบบที่เราบอกความจิ๊กโก้อะเราไม่รู้จะใช้คำไหนอะคือความที่เป็นแบบความเฮลอะความกวนส้นตีนขึ้นมาเยอะขึ้นน่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่อีเรื่องต่อปากต่อคำมันคือชีวิตนางอยู่แล้วอะมันเคือตัวจริงของออนางอยู่เขาจะมาแล้วเห็นไหม ปฏิเสธไหมว่าป้าเอาไม่เป็นหรอกมีปะ เขาจะส่วนนิวมีไหมอ่ะก็คือชีวิตจริงเหมือนกันเพราะว่านางชอบเล่นตัวเล็กตัวน้อยเห็นไหมในชีวิตอืมจริงอ่ะที่เราไม่รู้หรอกนะที่เราเห็นหมายถึงว่าที่เราเห็นในการไลฟ์การอะไรทั่วไปอ่ะนางก็เล่นตัวเล็กตัวน้อยแต่แค่นางมาเติมจริตความสาวขึ้นไปนิดนึงในตัวละคคือรตัวนี้ชมเลยนะไม่เชื่อเลว่ายเนาะอืไม่มมีตอนไหนที่หลุดบอยเท่าจริงไหร่เลยนะถูกจริงนางแบบจีบมันปากจีบมีจริตมันมีจติดติดริตแต่มันไม่ได้ออกจนเยอะอ่ะจนแบบติดติดให้รู้ว่าเออสาวเอออันเนี้ยสารภาพเลยว่าดูแล้วเรานึกถึง
เรื่องไดรี่ตุซี่อ่ะอืมที่จะมีตัวหนึ่งที่เป็นสจ๊วตเหมือนกันเห็นไหมอ่าอ่าอ๋อชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละอ่าเออจำชื่อไม่ได้นึกออกแต่ว่านางจะมีจริตความแบบสาวอ่ะไม่แต่อันอืมนู้นน่ะและอันเนี้ยก็แต่จะแบบนั้นแต่อันนู้นน่ะอันนู้นว่าจะไม่ได้น่ะชัดไม่ได้ชัไม่ได้ดแบบนู้ชัดนขนาดแต่อันนั้นเนี้ยคือแต่เราเห็นมันจะมีจริแต่ตอะไรแต่อันที่แบบว่าเนี้ยเราเห็นการขยับเออการนิดนึงจสีริตหน้าการทำปากทำอะไรของนามุมงอ่ะปานางกกระจีบนางปากเนี่ยอันนางเก่งเนี้ยชัดต้องชมนางจริงๆถึงบอกว่านางเล่นแล้วนางดูไม่ใช่นิวอ่ะเออนางจริจริงตของนางอ่ะไม่ใช่นิวแต่ว่าการเล่นนะมันคือเหมือนกับนิวตรงที่มันต้องเล่นให้ตัวเล็ก แต่ไม่ใช่ใช่ว่ายอมใช่คนนะหมายถึงอ่ะตัวเล็กแต่ก็ไม่ยอมนะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมจังหวะที่นางเถียงกับโตโต้อ่ะนางจะได้แบบเหมือนจะสู้ไม่ได้แต่ก็สู้ทุกคำเห็นปะล่ะเออเออเหมือนจะสู้ไม่ได้แต่ชอบทำหน้าแบบอย่างนี้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าในในความเขาเรียกอะไรนะลึกๆแล้วกูสู้คน เอออะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้แต่คือยังติดจริตเออว่านิดนึงตัวเองอะไรเงี้ยแบบตัวเองแบบเหนือฉันเป็นสจ๊วตอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคำถามคือว่าเธอคิดว่าคณิตอะอืมเริ่มเริ่มแบบเปิดใจให้นิดๆหรือยังศูนย์อืมลุงว่าศูนย์ ศูนย์เลยเหรออืมศูนย์ แต่ก็ยอมให้เขาแบบว่าจับรูปคำอย่างนั้นมันไม่ได้นั่นเลยมันไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าถ้าจะเปิดใจจากนั้นมาคือมันจะต้องดีดพี่ไลออนก่อนใช่ลุงว่าจะเริ่มเปิดใจหลังจากที่ลุงบอกแหละว่ามาโดนช้อนด้วยโตโต้ช้คือต้องอนต้องรู้แล้วว่าโดนสวมเขาตอนที่นางล้มตอนที่นางเสียใจใช่อ่ะตอนที่นางดิ่งตอเข้ามานนั้นถึงอย่างเงี้ยจะเปิดเพราะถามว่าในสไม่ถามีเลยเหรอนการณ์ปัจจุบันไม่มีศูนย์ใช่นิดนึงคือก็ไม่เลยเหรอไม่มีคือลุงดูแล้วตัวคณิตอ่ะมันไม่ได้เป็นคนที่จะรู้สึกกับใครง่ายอ่ะไม่งั้นอืนางคงไม่มคบพี่ไลออนคนเดียวนึกออกไหม แต่ถ้าพี่ไลออนจะหน้าหมาขนาดนี้ อันนั้นคือคำด่าค่ะ ถ้าพี่ไลออนจะหน้าหมาขนาดนี้ผมคงต้องขอบายนะครับอะไรเงี้ยอันนั้นมันคือคำด่าปากแซบมากนะเอาประโยคนี้เอาจริงๆนะอันนี้คือแซบมากเลยนะแต่ยายโตโต้กลับชอบนะเห็นปะชอเออบอืมคือไม่คือคือเพราะว่ามันคือการนางชอบไปได้ใกล้ไหนต่อไหนชิดแบบแล้วอืมมันคือการได้การได้ใครใกล้ชิดการได้แบบ ยั่วให้เขาโมโหเให้อออะไรอย่างเงี้ยให้เอาจเขาได้แบบริงๆมันเป็นมันเป็นอิมเพรสชันอีกแบวิธีการจีบหนึ่งไงบวิธีการหนึ่งเนาะเจ๋งถูเนาะแบบเนี้ยกมันเป็นวิธีการจีบวิธีแล้วดูการหนึ่งนะถ้าเกิดวันหนึ่งนะไม่มีอีนี่ขึ้นมานะถูกร้องหาเหงาเลเลยนะจะยายบอกให้คันนิดร้องหาจริงเอออีพวกอย่างเงี้ยมันจะเข้าไปโดยการซึมอย่างที่ลุงเคยพูดจากเรื่องอื่นๆอ่ะอีพวกที่แบบว่าอย่างเงี้ยมันจะซึมแล้วไอ้ค่อยๆซึนี่คือความมเข้ามากวนส้นตีนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะตลอดเวลาแล้วมันแล้วเป็นอยู่ๆพอเหมือนกับเทรดหายไปปุ๊บมาร์กอ่ะมันกลายเป็นว่าแล้วมันหายไปไหนคนนี้วะทำไมกูรู้สึกมีอะไรขาดขาดขาหายไปในดชีวิตวะเอออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นของมันเองทำไมมันยังไม่มากวนตีนกูอีกวะเอออะไรทำไมอย่างเงี้ยรู้สึกวันนี้ไม่มีคนมากวนตีนทำไมเวันนี้กินข้าวไม่อออร่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พูดถึงนั่นแหละ คู่นี้มันก็เข้ากันดีเนาะสวยคนหนึงก็มากโลกตลกมากปากได้หมาคนหนึงยืนยัน ก็ปากแซบ ฉันอยากรู้มันจังเลยว่าอันนี้มันเป็นซีรีส์มันเป็นนิยายมาก่อนหรือว่ามันมาเขียนนิยายเพราะว่าทำซีรีส์เหมือนจะเขียนใหม่ไหมเหรอเขียไม่นใหม่รู้ว่ะเนื้อนี่เหมือนเหมือนทเขาอาจจะเขียนมาจากชีวิตสองำขึ้นคนนี้มาเองก็ได้นะถ้าอย่างนั้นน่ะเออจริงเหรอเพราะว่าไม่เพราะสองคนนี้เห็นปะล่ะกัดกันตลอดตีกันไปตีกันมาแต่ก็อยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยเห็นปะแล้วความสนุกคือมันไม่มีใครแพ้ใครอ่ะเออใช่นั่นแหละชอบเมคกี้ตรงนี้วีนเห็นไหมตะวันวีนน่ะเนี่ยเอของแท้อเลยเนี่ย ตะวันวีตะวันวีไม่ใช่วีนใจเย็นๆตะ อ๋อเหรอวันวีแล้วตอนวีนิวก็นิวกับวีนไงไม่ใช่นิวเออวีน วันที่วีน เป็นอะไรนะเต้าหู้เดือดเหรอเออเต้าหู้อ๋อเดือดในเต้าหู้เดือดหม้อสุกี้เอถ้าจะเปรียบอเทียบเนาะเห็นภาพเลยอ่ะอืมเนี่ยมันทำให้สนุกขนาดเนี้ยสนุกทุกนาทีตลอดทั้งเรื่องเราทั้งอีพีเลยเรื่องไหนก็ตามที่สนุกเราจะบ่นเสมอว่ามันสั้นจริงคือนั่งดูจนมันจบแล้วแต่เขาเรียกอะไรแต่ละพาร์ทอะมันนานนะเอาจริงๆ15-17 นาทีสิบแต่เอเจ็ดนาอทีอนั่งย่างเงี้ยดูอ้าวโอ้จบแล้วจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
คือมั คื น อ ดำ มั เนิ น นเรื่องสนุก มันดำเนินเรื่อง มัน ส ทุ นุ ก ก นาทีจริงๆ มันทุกนาทีเลยอะ มันไม่ มัน มีอะไรอ่อ เรา น ได้ เลย อยู่ ไง ตลอดเวลาเลยไง เอ มันก็เลยแบบ อ สนุกมาก อื เชื่อ ม เชื่อว่าทุกคนก็คิดแบบเดียวกัน อะไรอย่างงี้ อืม แล้วก็ ก็ลองมาดูแล้วกันนะครับว่า มีฉากไหนที่ทุกคนชอบเนาะ เอ มีฉากไหน อ ที่ทุกคนอยากจะพูดถึง ก็ เอ มาเม้าท์มอยให้ อ เราฟังได้ใต้คลิป ใช่ นี้นะจ๊ะ ใช่ รวมถึงใน X ด้วยเนาะ ไปเอาพวกเราไปตัด ไปเม้าท์ไปมอย ฝากติดแฮชแท็กให้พวกเราด้วย เราจะได้ตามไปอ่าน ไปฟัง ค กัน รนะับ จ๊ะ ใชอุ๊่ย แล้ ฉัน ว ลื ค ม รั เม้า บ ท์หมวกตัดอ้อยอะ ฮะ มี หม ด้ ว วย ก เหรอ? ตัดอ้อยตอนพรางตัวไป ทขา ี่ ยลอต ข เตอา รีย่เนี่ อะ ยเหรอ? ขายลอตเตอรี่ ฉันจะบอกหมวกใหม่ใช่ คุณลุงเขาเพิ่งซื้อ วั มา วันหลังไม่ต้องพรางค่ะ ไม่ หรือ คไุมณ่ น่า ก็ สงสัย จริ ก ง ว่า ๆ เขาอาจจะไม่ได้ซื้อต่อจากคุณลุงไง เพราะคุณลุงใช้มานานแล้ว มันเดี๋ยว เดี๋ยวหน้าเป็นสิว ก็เลยต้องไปซื้อใหม่ร้านตรงนี้ เออ ซื้อ ร้าน ซื้อ ห ห น้า น้า วั วั ด ดมีขายเลยทันที พร้อม ร้านหน้อุา ป วกั ด รณ์พร้อม งี้ เออ เนาะ เนาะ ประ ก็ มาณ ประ นี้ มาณ แล้ว นี้ กัน ทุกคน อืม ยังไงก็ฝากพวกเรา Channel Fanboy ด้วยนะจ๊ะ กับเรื่องนี้นะจ๊ะ มาเห่าเครื่องบิน A Dog and a Plane จ้ะ ครแล้วับ ก็ EP 2 ตามมาดูกัน EP หน้า ใครจะอยู่ไหม ป้าจะกลับมาหรือยัง พี่ปอนล่ะ พี่ หลัง ปอ จาก จะ ท มี ี่ รถมูลนิธิมาส่งหรือถึงเราหรือยั เอง อ ว้า กลับมาหรือยัง อะไรอย่าง เองี้ อ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ แต่คลิปนี้ EP 2 ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครสัวัสดีครับ บ บ๊าบาย ย